วันนี้จะไปเทอร์มินอลโคราชพูดอะไรอ่ะฮะ99 บาทนี้ ยังนะคะอยากถ่ายรูปกันนะคะเนี่ยเอายังเอานะพ่อล่ะพ่อไปนู่นแล้วไปอยู่เดียวไปปัญหาลูกถามเนี้ยเลยอยากไปเดี๋ยวจะพาไปขึ้นหอคอยขุดดิทำไมขาวมากอัดวิดีโอเหรอถ่ายรูปไม่ได้วันนี้เราจะพาพ่อกับแม่ไปขึ้นหอคอยที่เทอร์มินอลตามติดชีวิตนี้วันนี้จะพาไปแดกกินอะไรคะขึ้นห้างเขาขายยังไงเนี่ย320อ่ะกรุณากดเบาๆคืออย่างกดเบาๆอย่ามันสั่มเหรอเอาล่ะบอกว่าจะไปดูหอคอยนะคะ แต่ว่ามาดูเขาเล่นไอสเกตมันเย็นมากเลยนะมันเป็นน้ำ
มาดูหอคอย สำหรับลูกค้าที่ขึ้นมาใหม่นะครับเวลาลงให้เดินลงบันไดหนึ่งชั้นยืนรอหน้าลิฟต์นะครับบันไดลงอยู่ด้านขวามือที่ป้ายบอกทางลง ถึงแล้วเมืองโคราชไต้หวันนะพูดอยู่ตรงไหนอ่ะถูกไหมเนี่ยพ่อต้องเห็นในนี่มาดูกล้องจุลทรรศน์น่ะจะเห็นแบบนั่นกล้องจุลทรรศน์อยู่นั่นเขากำลังส่องถ่ายรูปไปสิมาเดี๋ยวถ่ายให้อ่ะไหมเห็นอะไรบ้างครั้งแรกนะคะเนี่ยก็จะตื่นเต้นไม่ธรรมดาถ่ายรูปจะถ่ายรูปไงอะไรวะเนี่ยลงไปยังบอกทุกคนตีกันอยู่ไหนดาวไม่ใช่อะไรอ่ะขอช่วยพี่หน่อยนอกลงกันดีกว่าเราไปไหนกันต่อเนี่ยมาสักเนี่ยมาแค่เนี้ย บ้าน ทำอะไรทำอะไรอ่ะกิจกรรมอะไรสักอย่างแสดงอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะแสดงอะไรอ่ะไม่ว่างอะไรก็ไม่รู้อร่อยไหมคะ นี่คือสาเหตุที่พี่แนนอ้วนขนาดนี้